ที่แปลงนี้ก็ปลูกทุเรียนได้นะได้ปลูกทุเรียนทำสวนดินดีนะดินดีทำสวนผลไม้เป็นดินแบบริมเขาใช่ดินทุเรียนจะชอบใช่แล้วก็งามด้วยใช่จะใช้ไฟฟ้าก็คือเสาไฟฟ้าตรงเนี้ยขยายมาได้นะกี่เมตรคะลุงนัทก็ประมาณไม่ถึงประมาณ100 เมตรได้มั้งก็ข้ามมาเสาต้นนี้ใช่ก็น่าจะเพิ่มประมาณ2 ต้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเช่าแล้วไม่มีคนไถติดต่อลุงนัทได้เลยได้เพราะว่าลุงนัทมีรถเองใช่มีรถเองขับเองเรามีรถเองขับเองนะคะสามารถอำนวยความสะดวกให้ได้ที่แปลงนี้มีกี่ไร่คะคุณลุงที่ดินตรงนี้ก็ประมาณ8 ไร่นะประมาณ8 ไร่นะคะประมาณ8 ไร่เดี๋ยวยังไงดูจากภาพมุมสูงด้านบนนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวทีมงานจะเอาขึ้นให้นะคะถ้ามองลงไปข้างล่างนี่สวยมากเลยคิดว่าอยู่ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้า มันก็ถ้าปกติเวลาลุงมาขับรถไถไปเนี่ยลุงก็จะชอบถ่ายรูปมองไปนะเพราะว่ามันสวยนะคะสวยจริงๆบรรยากาศดีนะคะที่นี่อยู่ติดกับหุบเขาเขาเรียกหุบเขาห้วยขมิ้นห้วยขมิ้นขึ้นกับตำบลห้วยขมิ้นแต่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะที่แปลงนี้ก็มีทั้งหมด8 ไร่เศษก็เปิดให้เช่าระยะยาวนะคะจะมากกว่านั้นก็ได้เพราะว่าลุงเองไม่ไหวแล้วอายุเยอะแล้วเหรอใช่แต่ลุงยังหนุ่มอยู่เลยนะหนุ่มเนี่ยมันเกี่ยวกับไม่เคยได้ทำงานมากอะไรมากแล้วลูกหลานล่ะคะลูกหลานไม่ทำแล้วลูกหลานไม่ทำก็ทุกคนปลูกมันนี่ก็ใช่ทั้งหมดแล้วก็ที่เห็นเป็นไถไว้ตรงนี้อันนี้ไถไว้เนี่ยก็ด้วยความที่ทำไม่ทันทำไม่ไหวเนี่ยนะก็เอาให้ป้ากับลุงผัวเมียคู่หนึ่งเขาไม่มีที่ทำกินชาวบ้านแถวนี้เขาไม่มีที่ทำกินเขาอยากจะปลูกข้าวโพดขายตลาดนัดก็เลยให้เขาทำแล้วก็มาไถให้ด้วยใช่ไถให้ด้วยไถให้ฟรีแล้วก็ให้ปลูกฟรีด้วยใช่ให้ฟรีด้วยไม่ต้องเช่าใจดีมากๆแต่ว่า8 ไร่ที่ให้เช่านี่คือให้เช่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเช่าแล้วไม่มีคนไถติดต่อลุงนัทได้เลยได้เพราะว่าลุงนัทมีรถเองใช่มีรถเองขับเองเรามีรถเองขับเองนะคะสามารถอำนวยความสะดวกให้ได้แต่พื้นที่ตรงนี้ถ้าทำสวนเวิร์กมากเห็นแปลงโมเดลด้านหน้าใช่อันนั้นก็ปลูกทุเรียนสวยมากที่แปลงนี้ก็ปลูกทุเรียนได้นะได้ปลูกทุเรียนทำสวนดินดีนะดินดีทำสวนผลไม้เป็นดินแบบริมเขาใช่ดินทุเรียนจะชอบใช่แล้วก็งามด้วยใช่ปกติแล้วนะทำสวนแล้วนะทุเรียนพวกทำสวนก็แล้วแต่ดินพวกนี้เหมาะกับการทำสวนนะเพราะว่ารากมันจะเดินได้ดีใช่ร่วนบนหินรากมันจะเดินได้ดีแล้วผลพืชมันจะโตไวสำหรับถ้าจะใช้ไฟฟ้าก็คือเสาไฟฟ้าตรงเนี้ยขยายมาได้นะกี่เมตรคะลุงนัทก็ประมาณไม่ถึงประมาณ100 เมตรได้มั้งก็ข้ามมาเสาต้นนี้ใช่ก็น่าจะเพิ่มประมาณ2 ต้น2 ต้น2 ต้นไอ้เรื่องการขุดหลักผ่านที่แปลงนี้ลุงขออนุญาตเขาไว้แล้วเขาอนุญาตให้ขุดเลยเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยใช่เป็นมิตรกันนะคะใช่หรือยังไงลุงนัทเคลียร์ทางให้ได้อยู่แล้วเรียบร้อยลุงเคลียร์ให้ได้หรืออีกในหนึ่งก็จะใช้เป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้เดี๋ยวนี้มันสะดวกแล้วใช่ไหมล่ะมากแต่ถ้าไฟฟ้าก็ง่ายๆนะคะต่อมาประมาณ2 ต้นแล้วถ้าเกิดว่าเสา2 ต้นเนี่ยลุงนัททำให้ได้ไหมได้ไม่ใช่ปัญหาลุงเป็นคนง่ายๆลุงเป็นคนง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่ามาเช่าที่นี่ก็ลุงนัทจัดการให้เรียบร้อยได้ไม่ใช่ปัญหาที่นี่สถานที่เช็คอินใกล้ๆมีที่ไหนคะใกล้ๆตรงนี้ก็มีอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเดือนี่อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มากเลยเราผ่านเวลาเรามาจากแปลงนี้เราจะผ่านถ้างั้นตรงนี้ก็เหมาะสำหรับลานกลางเต็นท์ก็เหมาะนะจริงๆแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติผู้เตยก็ไม่ไกลกี่โลคะก็ประมาณ10 กว่ากิโลจากจุดนี้ไปใช่เพราะว่าจากตรงนี้มันก็เขตอนุรักษ์ของอุทยานแห่งชาติผู้เตยอยู่แล้วเขตการดูแลของผู้เตยอยู่แล้วเมื่อกี้ซาร่าขับมามีรถมอเตอร์ไซค์ออฟโรดเต็มเลยใช่ก็เขาเข้าไปเส้นนี้เส้นไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติผู้เตยเที่ยวตะเพินขี้เขาเทวดาสถานที่ท่องเที่ยวเยอะที่นี่นะคะก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับสายแคมปิ้งสายแอดเวนเจอร์ถ้าเกิดว่าจะทำสวนผสมผสานนะคะสวนทุเรียนสวนผลไม้แล้วก็ทำแคมปิ้งเป็นเชิงอนุรักษ์ก็เหมาะได้เพราะว่ามันอยู่ติดเขาเลยใช่อยู่ติดเขาแล้วไม่ติดแต่ว่าไม่อยู่ติดเรานะคะใช่ไม่อยู่ติดเราอยู่ติดเขาที่ทั้งหมดกี่ไร่นะคะ8 ไร่เศษเกิดว่าจะมาเช่าจริงๆลุงนัทสามารถอำนวยความสะดวกให้ได้นะคะเพราะว่าลุงเป็นคนในพื้นที่เป็นคนที่นี่เลยเป็นคนด่านช้างแล้วมีแฟนหรือยังคะโอ้จนป่านนี้แล้วหล่ออย่างนี้จะเหลือหรือ ไม่เหลือนะคะสำหรับสาวๆที่เล็งลุงนัทอยู่นะคะแล้ววันนี้ทำไมปิดหน้าปิดตาเนี่ยไม่สบายพี่นอนดึก
มัวรู้เล่นกับหลานไม่รู้ติดจากหลานป่ะก็ไม่รู้ ก็ หลานสาวมานอนด้วย แต่ เสาร์ ว่า อาทิตย์ ตรวจพระโคแล้วก็ยังไม่เจอ ไม่เจอ แต่ว่าก็ป้องกันไว้ ป้อง ก่อน กัน นะ ไว้ คะ ใช่ ถ้าเกิดว่าสนใจนี่โทรติดต่อลุงนัทได้เลยค่ะเบอร์ ได้ติดต่อมาที่ 0811914846 หรือติดต่อผ่านซาร่าเองก็ได้ไม่ หรือถ้าใครสนใจก็พิมพ์เบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวลุงนัทจะโทรเองเลย ได้ได้ ลุงนัทจะแบบจัดการเป็นการส่วนตัวเลย ได้ เป็น private ยังไงก็ได้ลุงง่ายๆ เพราะว่าอยากรับลูกเพิ่มใช่ไหม เพราะว่าลูกเราไม่ทำใช่ไหม ลุงไม่ทำแล้ว ก็เป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ซาร่าขับรถผ่านมา ด่านช้างปลูกทุเรียนได้จริงๆนะคะ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ เป็นสวนทุเรียนที่ผลผลิตดีมากๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมาดูที่ดินนะคะ ก็อาจจะได้เห็นกัน หรือว่าหลายๆพื้นที่ที่นี่นะคะ มีสวนทุเรียนให้เช็คอินหลายที่แล้วนะคะสำหรับด่านช้างบ้านเรานะคะ ก็สามารถเข้าไปเซิร์ชกดค้นหากันดูได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ลุงนัทว่าใครที่เหมาะที่จะมาเช่าคะ ก็คนที่ชอบนะทำสวนทุเรียนสวนผลไม้ทุกอย่างอ่ะ ทำเกษตรไม่ว่าจะปลู ทำเกษตร หมอนทอง ใช่ ชะนี ใช่ พวงมณี ใช่ ได้ แล้วก็ น มีอะไร ก้าน มัน ยาว มณีจันทร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีคน พันธุ์แปลก ทำพันธุ์แปลก พันธุ์แปลกๆนะคะ สามารถมาทดลองปลูกที่นี่ได้ เพราะว่าดินเหมาะมากๆ หรือว่าจะเป็นผลไม้แบบอย่างอื่น ใช่ ก็สามารถปลูกได้ อากาศมันได้ด้วยตร อาง กาศ เนี้ย ดีนะคะ ลม แต่ ดีมาก ต้องมาขุดสระเก็บน้ำนะน้ำ ค่ะ มาจากธรรมชาติขุดสระเก็บน้ำ ถ้าน้ำนี่ที่นี่เอาจากที่ไหนคะ น่าจะต้องเจาะบ่อบาดาลนะ เจาะบ่อบาดาล ถ้าไม่เจาะบ่อบาดาลก็คือขุดสระ ขุด เก็บ สระ กักน้ำอะน้ำจะมาจากเขา อ๋อแต่ว่าเรื่องน้ำที่นี่ก็ถือว่าไม่ยาก ไม่ยาก ปรึกษาลุงนัทได้ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่เช่าระยะยาวของลุงนัทนะคะ เพราะว่ารับสมัครลูกหลานเพิ่มใช่ไหมคะเปิดให้เช่าราคายังไงคะ ก็ราคาก็คุยกันได้ไม่ยากหรอกถ้าสนใจ มาคุย จ กับ ริงๆ ลุงนั อ่ะ ทนะ มาคุยได้เลย คุยไม่ยาก มีเท่าไหร่ก็ได้ ลุงเป็นคนง่าย 100-200มาคุยนะคะ มาคุย ฝากเบอร์โทรอีกทีนึงค่ะ ๆ 0811914846 ลุงนัทหรือติดต่อผ่าน ลุงนัทนะคะ ซาร่าได้ ได้ค่ะ